ดีค่ะเสียราชาแนลนะคะสวัสดีท่านสมาชิกและเพื่อนๆทุกท่านนะคะวันนี้นะคะพี่ศิรัตน์ก็จะมาแชร์ไอเดียนะคะเกี่ยวกับเรื่องของการทำนะน้ำมูกนะน้ำมูกแต่เป็นสูตรสปานะคะสูตรสปานะแก้พวกผมร่วงนะหรือว่าเชื้อราบนหนังศีรษะนะคะหรือว่ารังแคนะมีอาการคันบนหนังศีรษะนะเพื่อนๆนะคะแล้วก็เป็นสูตรที่สามารถนะป้องกันผมร่วงได้ด้วยนะคะแล้วก็ทำให้ผมเนี่ยนะคะขึ้นนะขึ้นเร็วนะวัตถุดิบนะเพื่อนๆนะคะก็มีขิงนะมีมะกรูดนะคะแล้วก็มีน้ำมีข้าวเหนียวนะข้าวเหนียวนี่เราต้องนำไปแช่ก่อนนะคะเพื่อนๆนะนำไปแช่ก่อนนะแช่เหมือนกับเราที่จะแช่ข้าวไปนึ่งนั่นแหละนะคะแช่ก่อนนะค่ะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำขิงนะเพื่อนๆนะคะนำขิงเนี่ยมาหั่นเป็นแว่นๆนะหั่นเป็นแว่นๆนะคะแล้วก็บุกพอแตกนะเพื่อนๆนะบุกให้พอแตกนะก็อันนี้พี่ศรีรัตน์ก็จะใช้ประมาณ 4-5 แว่นนะคะ 4-5 แว่นนะแล้วก็นำมาห่อกับผ้าขาวบางนะเพื่อนๆนะนำมาห่อกับผ้าขาวบางนะอันนี้เนี่ยนะคะเราจะไม่นำไปต้มนะเพื่อนๆนะคะยังไม่นำไปต้มนะเราจะยังไม่นำไปต้มนะคะแต่ว่าเราจะนำเข้าไปอบนะคะเข้าไปอบหรือว่าจะนำไปย่างก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะแต่ว่าพี่ศรีรัตน์ใช้วิธีอบในไมโครเวฟนะคะก็คืออบให้มันสุกก่อนนะอบให้มันพอสุกหรือว่านิ่มนะโดยใช้เวลาก็ประมาณนะ15-20 นาทีนะเพื่อนๆอบให้มันพอสุกนะแล้วก็มีกลิ่นหอมนะคะคือขั้นตอนของขิงเนี่ยนะคะพอเราอบแล้วเนี่ยนะคะเราก็จะนำไปเคี่ยวนะเพื่อให้ได้น้ำมันของขิงนะคะออกมานะเพื่อนำมาผสมนะเป็นส่วนผสมนะอีกครั้งหนึ่งนะเพื่อนๆนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำข้าวเหนียวนะที่เราแช่ไว้นะคะก็คือนำมาคั้นนิดหนึ่งนะเพื่อนๆนะนำมาคั้นนิดหนึ่งนะเพราะว่าคือถ้าเราจะใช้แค่น้ำสาวข้าวของเขาเนี่ยนะคะก็คือเราจะรินเอาก็ได้นะรินเอาก็ได้นะคะแต่ว่าพี่ศรีรัตน์ก็ต้องการความเข้มข้นนะเพื่อนๆนะคะพี่ศรีรัตน์ก็จะคั้นเอาน้ำของข้าวเหนียวเนี่ยนะคะเสร็จแล้วสูตรนี้เนี่ยนะคะเราจะนำไปต้มนะเพื่อนๆนะนำไปต้มก่อนนะนำน้ำมูกเนี่ยไปต้มนะไปเคี่ยวนะให้มันได้ความเข้มข้นนะมากขึ้นนะคะเราก็ใช้ข้าวเหนียวเนี่ยนะคะปนลงไปนิดหน่อยก็ได้นะคะเพื่อนๆนะคะเวลาที่เราจะนำไปต้มเนี่ยนะคะเอาข้าวเหนียวปนลงไปนิดนึงนะข้าวสารนะคะปนลงไปนิดหนึ่งข้าวสารเหนียวนะข้าวเหนียวที่มันเป็นข้าวสารเอาปนลงไปนิดหนึ่งนะคะเราเสร็จแล้วก็นำไปตั้งไฟนะคะแล้วก็เคี่ยวลงนะเคี่ยวให้มันจนข้นนะเพื่อนนะให้น้ำมูกเนี่ยนะมันข้นลงนะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็นำมะกรูดนะคะเพื่อนๆนะมะกรูดเนี่ยเราก็จะใช้เฉพาะแค่ส่วนที่มันเป็นผิวนะผิวของมะกรูดนะคะเราก็ขูดออกมานะคะขูดเอาเฉพาะส่วนที่เป็นผิวนะเพื่อนๆนะคะอันนี้ถ้าใครมีที่ไอตัวขูดเนาะที่มันเป็นร่องเล็กๆเหมือนที่ขูดในพวกผิวส้มอะไรพวกนั้นก็จะดีนะคะมันก็จะสะดวกนะมะกรูดนี้เราจะใช้ประมาณโดยประมาณนะคะเพื่อนๆนะคะ1 ช้อนชาครึ่งนะ1 ช้อนชาครึ่งนะต่อเจ้าขิงนะคะ5 แว่นนะคะแล้วก็น้ำที่เป็นน้ำมูกเนี่ยนะคะเราจะใช้ประมาณ2 ถ้วยนะคะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วนะคะ
เราก็น้ำมวกนะน้ำมวกที่เราต้มได้แล้วเนี่ยนะคะนำออกมากรองนะเพื่อนๆนะนำออกมากรองนะคะส่วนที่มันเป็นข้าวเนี่ยเราก็บดลงไปนะคะเพื่อนๆนะบดปนลงไปเลยนะเพื่อให้มันมีความเข้มข้นมากขึ้นนะเพื่อนๆนะเสร็จแล้วเราก็จะได้หน้าตามันเป็นแบบนี้นะเหมือนน้ำนมข้นๆเลยนะคะเพื่อนๆนะคือสูตรนี้นะคะเพื่อนๆนะคะใครอยากจะให้มันมีความหนืดหรือว่าความเข้มข้นมากเนี่ยนะคะเราก็เคี่ยวลงไปให้มันมีความหนืดนะคะแล้วแต่ความต้องการนะคะถ้าเราต้องการความเข้มข้นเยอะเราก็เคี่ยวไปให้มันนานนิดนึงก็ได้นะคะมันจะได้ข้นนะคะแต่ว่าพี่ศรีรัตน์ก็ต้องการให้มันเป็นน้ำหน่อยนะคะไม่ได้ต้องการให้มันข้นมากเนาะนะคะแล้วแต่ชอบนะคะแล้วแต่ชอบนะคะเพราะเราทำเองนะคะเพื่อนๆนะคะสูตรนี้คือพี่ศรีรัตน์จะไม่ปนสารเคมีหรือว่าส่วนผสมอื่นนะคะก็คือจะใช้สารธรรมชาติเลยนะคะก็คือขิงมะกรูดนะคะแล้วก็น้ำมวกน้ำซาวข้าวนั่นแหละนะคะอันนี้เราก็ตีให้มันเข้ากันนะคะเพื่อนๆนะตีให้มันเข้ากันไอ้ส่วนนี้มันเป็นข้าวที่เราบดออกมานั่นนะตีให้มันเข้ากันนะค่ะทีนี้นะฮะเราก็นำผิวมะกรูดมาผสมลงไปผสมลงไปเลยนะคะขั้นตอนของการใส่ส่วนผสมต่างๆลงไปนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำมวกเนี่ยต้องมีความอุ่นอยู่นะมีความอุ่นอยู่นะไม่ต้องร้อนมากนะคะก็ทิ้งไว้ให้มันอุ่นนิดนึงนะแล้วเราค่อยนำส่วนผสมต่างๆมาผสมลงไปนะคะทีนี้เราก็ตีส่วนผสมนะคะก็คือไอ้ผิวมะกรูดกับไอ้ตัวน้ำมวกเนี่ยให้มันเข้ากันนะก็คือให้น้ำมันหอมระเหยของผิวมะกรูดนั่นน่ะมันออกมานะคะแล้วก็คลุกเข้าไปกับน้ำมวกเพื่อนๆทีนี้เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะนำขิงนำขิงที่เราได้เพื่อนๆนะคะก็คือพอเราอบขิงพอสุกแล้วเนี่ยเราก็นำออกมานำออกมาเพื่อที่จะนำไปเคี่ยวอีกครั้งหนึ่งเพื่อให้ได้น้ำมันได้น้ำมันของขิงของเพื่อนๆก็นำไปเคี่ยวเพื่อนๆใส่น้ำลงไปพอประมาณก็กะว่าเราจะเคี่ยวลงไปให้มันได้สักประมาณ2 ช้อนโต๊ะอันนี้ก็คือเคี่ยวก็ประมาณสัก10 นาทีเพื่อนๆเคี่ยวขิงประมาณสัก10 นาทีเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มากรองเอาเฉพาะแค่ส่วนที่มันเป็นน้ำของขิงผสมลงไปในน้ำมวกแล้วก็ผิวมะกรูดที่เราเตรียมไว้เราก็คั้นเอาน้ำมันเขานิดนึงเพื่อนๆคั้นเอาน้ำมันของขิงนิดนึงสูตรนี้เพื่อนๆตัวน้ำมวกเนี่ยมันก็จะไปให้ความชุ่มชื้นของเส้นผมบำรุงเส้นผมให้แข็งแรงเนื่องจากในน้ำมวกเนี่ยก็จะมีวิตามิน B B1 B6 B12 เป็นส่วนผสมในการบำรุงเส้นผมอยู่แล้วส่วนผิวมะกรูดตัวผิวมะกรูดเนี่ยก็เป็นตัวไปให้ความชุ่มชื้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการป้องกันผมร่วงทำให้ผมเนี่ยเงางามเพื่อนๆเพราะว่าเขามีตัวเหมือนเป็นออยล์เพื่อนๆก็คือให้ความชุ่มชื้นเนาะทีนี้ส่วนขิงเพื่อนๆส่วนขิงเนี่ยฤทธิ์ของขิงเนี่ยก็คือมีฤทธิ์ยับยั้งแบคทีเรียหรือว่าเชื้อราเพราะฉะนั้นเนี่ยสูตรนี้เนี่ยมันก็ไปช่วยเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาหนังศีรษะพวก
หนังศีรษะที่เป็นพวกเชื้อราชันตุนะหรือว่าเป็นรังแคนะคือหนังศีรษะแห้งนะคะมันก็จะเป็นขุยนะแล้วก็มีอาการคันนะคะเพื่อนๆนะคือสูตรนี้เนี่ยก็ใช้โดยเฉพาะเลยนะคะก็คือว่าบำรุงหนังศีรษะเลยนะคะป้องกันเชื้อรานะรักษาเชื้อราบนหนังศีรษะนะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ป้องกันผมร่วงได้ด้วยนะคะก็ลองไปทำดูนะคะเพื่อนๆนะคะลองทำกันดูนะเพราะว่าอันนี้พี่ศรีรัตน์ก็ทำใช้เองนะคะก็ผมก็นุ่มนะคะเพื่อนๆบอกได้เลยว่านุ่มนะคะแล้วก็หนังศีรษะเนี่ยนะหลังจากที่เราสระแล้วนะคะแล้วเราค่อยเอาไอ้ตัวน้ำมูกอันนี้ไปหมักนะเพื่อนๆนะสระผมก่อนนะสระผมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะเราก็ใช้ตัวนี้ละหมักนะหมักเหมือนกับเราเนี่ยใช้ครีมนวดนะแต่เราใช้ตัวน้ำมูกอันนี้นะคะเป็นตัวหมักผมแทนนะสปาผมแทนนะทิ้งไว้ประมาณ10 นาทีแล้วค่อยล้างออกนะทีนี้นะพอหลังจากนั้นเนี่ยนะคะพอเราคลุกเคล้าส่วนผสมให้ได้เข้ากันแล้วเรียบร้อยนะคะเพื่อนๆนะก็นำมากรองอีกครั้งหนึ่งนะกรองด้วยผ้าขาวบางนะคะเพื่อนๆนะเราจะกรองเอาพวกกากนะของพวกเจ้าขิงหรือว่าผิวมะกรูดเนี่ยออกนะกรองออกนะเพื่อนๆนะคะนะเสร็จแล้วเรากรองออกไปแล้วเนี่ยนะเราก็จะได้น้ำมูกเนี่ยนะค่อนข้างจะเนื้อเนียนนะเนื้อเนียนละเอียดนะเพื่อนๆนะคะอันนี้นะเราก็นำไปใช้ได้เลยนะสูตรนี้นี่เราทำแบบไม่เก็บนะเพื่อนๆนะแต่ถ้าจะเก็บไว้เนี่ยมันจะเก็บไว้ได้แค่3 วันเองนะคะเพื่อนๆนะคะสูตรนี้เราจะทำอาทิตย์ละ2 ครั้งนะอาทิตย์ละ2 ครั้งถ้าเป็นสูตรนี้นะคะก็คือเป็นสูตรที่มันสามารถเก็บได้แค่3 วันนะไม่เกิน7 วันนะเพื่อนๆนะ7 วันก็กลิ่นมันก็จะเปลี่ยนไปแล้วนะเพื่อนๆนะเต็มที่ก็แค่3 วันนะมันจะคงสภาพกลิ่นที่ยังหอมนะกลิ่นของน้ำมันขิงนะหอมน้ำมันมะกรูดอยู่นะเพื่อนๆนะคะนะอาทิตย์หนึ่งก็ทำสัก2 ครั้งนะสูตรนี้นะคะอันนี้รับประกันได้เลยนะคะว่าทำออกมาแล้วดีจริงๆนะเพราะว่าพี่ศรีรัตน์ใช้อยู่นะเพื่อนๆนะคะเห็นไหมมันก็จะได้เป็นลักษณะเหมือนน้ำนมเลยนะคะเพื่อนๆนะเหมือนน้ำนมเลยนะก็เป็นสาระดีๆนะเพื่อนๆนะคะที่พี่ศรีรัตน์นำมาฝากนะเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยอากาศมันร้อนนะคะเพื่อนๆนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่ที่พี่ศรีรัตน์เจอนะคะก็คือยืนอยู่หน้าร้านเนี่ยนะคะก็จะเจอปัญหาที่ลูกค้าประสบเจอมาก็คือว่าหนังศีรษะเนี่ยเป็นเชื้อรานะแล้วก็ผมไม่แข็งแรงนะคะหลุดร่วงง่ายนะคะก็ลองดูนะคะเพื่อนๆนะไปลองทำดูนะคะทำก็ไม่ยากเนาะนะคะแล้วก็มันปลอดสารเคมีด้วยนะคะสิ่งที่สำคัญนะคะใช้ได้จริงได้ผลจริงนะคะเพื่อนๆนะคะก็ขอขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่รับชมนะคะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะคะกดกระดิ่งนะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ศรีรัตน์ด้วยนะคะเอาไว้พบกันในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะ